สำหรับตัวอย่างอันแรกอันนี้นะครับก็จะมาอินทิเกรต 3x กำลัง2ลบ sin x บวก1 dx นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอินทิเกรตสามารถกระจายบวกลบได้นะครับดังนั้นอันนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นอินทิเกรต 3x กำลัง2ลบ sin x บวก1 dx นะครับก็จะได้เป็นอินทิเกรตของ 3x กำลัง2 dx ลบกับอินทิเกรต sin x dx แล้วก็บวกกับอินทิเกรต1 dx นะครับอินทิเกรต 3x กำลัง2ก็ใช้สูตรของอินทิเกรตพหูนามนะครับก็จะได้เป็น3เป็นค่าคงที่ค้างเอาไว้นะครับอินทิเกรต x กำลัง2ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก1หารด้วย2บวก1นะครับอินทิเกรต sin ได้ลบ cos นะครับก็จะกลายเป็นลบของลบ cos x แล้วก็อินทิเกรต1ดิฟอะไรได้1ก็ดิฟ x นะครับก็บวกด้วย x และสุดท้ายสุดก็คืออย่าลืมบวกด้วยค่าคงที่ของการอินทิเกรตนะครับก็คือบวก4ที่เหลือก็ทำการจัดรูปนะครับก็จะได้เป็น x กำลัง3บวกกับ cos x บวก x แล้วก็บวก4ตัวอย่างถัดมานะครับก็จะอินทิเกรต e กำลัง t บวกกับ t ยกกำลัง e dt นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามอง t เป็นตัวแปรนะครับก็เริ่มการอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต e ยกกำลัง t บวกกับ t ยกกำลัง e dt นะครับอินทิเกรต e กำลัง t e อันนี้เป็นตัวเลขนะครับ t เป็นตัวแปรเพราะฉะนั้น e กำลัง t อันนี้เป็น exponential function นะครับซึ่งอินทิเกรตตัวแรกก็จะได้กลายเป็น e ยกกำลัง t นั่นเองนะฮะต่อมาอินทิเกรตตัวถัดมานะครับเป็น t ยกกำลัง e อันนี้ตัวแปรยกกำลังด้วยตัวเลขนะฮะดังนั้นเราก็ต้องใช้สูตรของอินทิเกรตของพหูนามนะครับก็จะได้ออกมาเป็น t ยกกำลัง e บวก1หารด้วย e บวก1แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมบวกด้วยค่าคงที่ของการอินทิเกรตนะครับก็ข้อนี้ก็เท่านี้ตัวอย่างอันนี้นะครับให้หาอินทิเกรตของฟังก์ชันเศษส่วนนะครับก็เป็น 2x กำลัง2บวก3หารด้วย x กำลัง2บวก1 dx นะครับเทคนิคอันนึงสำหรับการอินทิเกรตของฟังก์ชันเศษส่วนก็คือว่า1นะครับอันดับแรกก็คือดีกรีที่เศษจำเป็นอย่างมากที่จะต้องน้อยกว่าดีกรีที่ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดีกรีที่เศษกับที่ส่วนมันกำลังเท่ากันอยู่ดังนั้นห้ามอินทิเกรตนะครับอินทิเกรตยังไงก็จะไม่ได้นะครับก็ต้องทำการตั้งหารออกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับอันนี้ผมจะใช้การบวกลบเข้าออกนะครับก็จะจัดรูปนิดหน่อยนะครับผมก็อินทิเกรตของ 2x กำลัง2บวก3หารด้วย x กำลัง2บวก1 dx ผมก็จัดรูปนะครับกลายเป็น 2x กำลัง2บวก2แล้วก็บวก1ข้างหลังหารด้วย x กำลัง2บวก1 dx ดังนั้นผมก็เลยได้ก้อนแรกนะครับเป็น2คูณอยู่กับ x กำลัง2บวก1หารด้วย x กำลัง2บวก1ส่วนก้อนข้างหลังก็เป็น1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 dx ดังนั้น x กำลัง2บวก1มีเหมือนกันก็ตัดทิ้งไปดังนั้นผมก็เลยได้ออกมาเป็นอินทิเกรต2บวกกับ1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 dx นะครับซึ่งอินทิเกรต2ได้เป็น 2x นะครับแล้วก็อินทิเกรต x กำลัง2บวก1ถ้าจำได้นะครับดิฟอาร์คแทนได้เป็น1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้กลายเป็น arc tan x และสุดท้ายอย่าลืมบวกด้วย4นะครับตัวอย่างอันนี้นะครับให้อินทิเกรต sin x หารด้วย1ลบกับ cos x dx นะครับจริงๆเทคนิคของการอินทิเกรตอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับความยากของการอินทิเกรตคือจะพยายามจัดรูปยังไงให้เข้าสู่ในรูปแบบของสูตรให้ได้นะฮะทีนี้เนื่องจากสูตรของการอินทิเกรตของฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยนะฮะเราไม่ได้มีเศษส่วนเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมสำหรับการแก้ปัญหาข้อนี้ก็คือว่าผมจะพยายามกำจัดตัวส่วนออกไปให้ได้นะครับคือตอนนี้มันเป็น1ลบ cos x ผมก็จะพยายามกำจัดไอ้เจ้า1ลบ cos x ออกไปให้ได้นะฮะดังนั้นผมก็เลยพยายามจัดรูปมันครับก็อินทิเกรต sin x ส่วนด้วย1ลบ cos x dx นะครับผมก็เลยใช้ไอ้เจ้า conjugate เนี่ยเข้ามาคูณที่เศษและที่ส่วนนะครับก็คูณไปด้วย1บวก cos x หารด้วย1บวก cos x dx นะครับก็คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นsin x คูณอยู่กับ1บวก cos x ข้างล่างตรงนี้ก็จะกลายเป็น1ลบกับ cos กำลัง 2x dx นะครับซึ่ง
1ลบ cos กำลัง 2x อันนี้ก็คือ sin กำลัง 2นั่นเองนะฮะก็ตัดครับข้างบนมี sin 1ตัวข้างล่างมี sin 2ตัวนะฮะทีนี้ผมก็ทำการกระจายนะครับตรงนี้เป็น1บวก cos ทั้งหมดหารด้วย sin x ก็จะกลายเป็นก้อนแรกนะครับก็เป็น1ส่วน sin หรือก็คือเป็น cosec x นั่นเองนะฮะก้อนที่2ก็เหลือกลายเป็น cos ส่วน sin ก็เท่ากับ cot x dx นะครับซึ่งอินทิเกรต cosec ก็จะได้เป็น log ของ cosec x ลบกับ cot x นะครับอินทิเกรต cot ก็จะได้ออกมาเป็นลบ log ของ absolute cosec x แล้วก็สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมบวก c ด้วยค่าคงที่ตัวอย่างถัดมานะครับก็อินทิเกรต sec x ลบ cot x ทั้งหมดยกกำลัง 2 dx นะครับก็ลักษณะเดิมครับพยายามจัดรูปเข้าไว้จัดรูปยังไงให้เข้าสูตรให้ได้นะครับก็เริ่มต้นผมก็กระจายกำลัง 2ออกมาก่อนก็กระจายนะครับก็เป็นหน้ากำลัง 2ลบ 2หน้าหลังบวกหลังกำลัง 2นะครับก็เป็น sec กำลัง 2x ลบกับ2 sec x cot x แล้วก็บวกกับ cot กำลัง 2x dx นะครับทีนี้มาดูก้อนแรกก่อนครับดิฟแทนได้เศษกำลัง 2เพราะฉะนั้นอินทิเกรตเศษกำลัง 2อันนี้ได้แทนนะครับไม่ต้องจัดรูปอะไรอีกแล้วนะครับก้อนตรงนี้ไม่เคยมีสูตรว่าดิฟอะไรได้เศษคูณคอร์ดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องพยายามจัดรูปตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นนะครับในการจัดรูปไอ้เจ้าก้อนตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะครับเศษมันคือ1ส่วนคอสคอร์ดมันคือคอสส่วนไซน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองยุบรวมแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ว่าไอ้เจ้าก้อนนี้เนี่ยมันก็คือแค่1ส่วนไซน์หรือก็คือเป็นฟังก์ชันโคเซกนั่นเองนะฮะซึ่งเรามีสูตรอินทิเกรตโคเซกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก้อนนี้เราจะยุบเหลือแค่โคเซกนะครับถัดมานะฮะก็ดูไอ้เจ้าคอร์ดกำลัง 2x นะครับอันนี้เนี่ยการอินทิเกรตไอ้เจ้าพวกกำลัง 2พวกนี้นะครับเราก็ต้องอาศัยคุณสมบัติของตรีโกณมิตินะครับก็คือว่าเรามีคุณสมบัติอยู่ว่าsin กำลัง 2x บวกกับ cos กำลัง 2x เนี่ยมันจะเท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนรูปอยากให้มันมีคอร์ดอยู่ในไอ้เจ้าเอกลักษณ์ตัวนี้นะครับผมก็ทำการหาร sin ตลอดนะครับผมก็จะได้กลายเป็น1บวกกับคอร์ดกำลัง 2x เท่ากับโคเซกกำลัง 2x นะครับหรือผมก็จะได้ว่าคอร์ดกำลัง 2x เนี่ยจะเท่ากับโคเซกกำลัง 2x ลบ1ซึ่งอินทิเกรตโคเซกผมรู้นะครับเพราะว่าดิฟคอร์ดมันจะได้กลายเป็นลบโคเซกยกกำลัง2นะครับดังนั้นอินทิเกรตโคเซกกำลัง2ผมก็ได้มาเป็นลบคอร์ดนั่นเองนะฮะดังนั้นผมก็ทำการเปลี่ยนรูปครับก็จะได้เป็นอินทิเกรตเซกกำลัง 2x ลบกับ2โคเซก x แล้วก็บวกกับคอร์ดกำลัง2ผมเปลี่ยนกลายเป็นโคเซกกำลัง 2x ลบ1 dx แบบนี้นะครับอินทิเกรตเซกกำลัง2อันนี้ได้กลายเป็น tan x นะครับอินทิเกรตโคเซก x อันนี้ได้กลายเป็นล็อกของ absolute cosec x ลบกับ cot x นะครับแล้วก็อินทิเกรตโคเซกกำลัง2อันนี้ได้เป็นลบ cot x อินทิเกรต1อันนี้ได้เป็น x นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมบวกด้วย c นะฮะตัวอย่างถัดมานะครับเขาบอกว่าให้หาว่าฟังก์ชัน f เนี่ยซึ่งเส้นสัมผัสกราฟที่จุด x เนี่ยนะครับจะมีความชันเท่ากับเท่านี้นะครับแล้วก็กราฟของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยนะครับมันผ่านจุด 26เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าความชันที่จุดใดๆของกราฟเป็นแบบนี้ดังนั้นสิ่งที่เราได้นะครับตอนนี้ก็คือเราจะได้ว่า f prime x เนี่ยนะครับจะเท่ากับ 3x กำลัง 2 บวก 1ตอนนี้เราต้องการหาไอ้เจ้าฟังก์ชัน f ถูกไหมฮะก็คือเราต้องการหา anti derivative ของไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น f(x) ของเราก็จะเท่ากับอินทิเกรต 3x กำลัง 2 บวก 1 dx นะครับซึ่งอินทิเกรต 3x กำลัง 2อันนี้จะได้กลายเป็น3คูณอยู่กับ x กำลัง 2 บวก 1 หารด้วย 2 บวก 1นะครับแล้วก็อินทิเกรต 1อันนี้ก็ได้เป็น x แล้วก็อย่าลืมบวกด้วย4นะครับจัดรูปนิดนึงก็จะได้เป็น
x กำลัง3บวก x แล้วก็บวก c ดังนั้นรูปร่างหน้าตาของกราฟของเรานะครับก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้นะครับทีนี้ตอนนี้เราเหลือแค่ว่าเราจะหาว่าไอ้เจ้าตัว c เนี้ยมันจะเป็นเลขอะไรนะครับก็เนื่องจากว่า f ที่2เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ6นะครับเพราะว่ามันผ่านจุด26เนาะดังนั้นก็แทนค่าลงไปนะครับว่า6เท่ากับ2ยกกำลัง3บวก2แล้วก็บวก c เพราะฉะนั้น c เดียวก็จะเท่ากับ6ลบ8ลบ2นะครับหรือก็คือเท่ากับลบ4ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าไอ้เจ้าตัว f(x) ของเราเนี่ยก็คือเป็น x กำลัง3บวก x แล้วก็ลบ4นะครับตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่ารถยนต์คันนึงเคลื่อนที่อยู่บนถนนบนทางราบแล้วก็ตรงนะครับเมื่อเห็นอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้านะครับคนขับเนี่ยเหยียบเบรกทันทีซึ่งก่อนเหยียบเบรกเนี่ยความเร็วเนี่ยเท่ากับ66ฟุตต่อวินาทีแล้วก็ความเร็วลดลงคงที่อัตรา22ฟุตต่อวินาทีนะครับจงหาว่ารถเนี่ยมันถลายไปได้ไกลเท่าไหร่ก่อนที่จะหยุดนิ่งนะฮะทีนี้เรามาลองดูก่อนครับว่าไอ้เจ้าตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะเขาบอกว่าความเร็วเนี่ยลดลงด้วยอัตรา22ฟุตต่อวินาทีนะครับไอ้เจ้าตัวตรงนี้สิ่งที่เขาให้มาความเร็วลดลงการเปลี่ยนแปลงของความเร็วคือความเร่งนั่นเองถูกไหมฮะดังนั้นความเร่งเท่ากับ22แต่ว่าเขาบอกว่าลดลงดังนั้นความเร่งของเราก็คือเท่ากับลบ22นั่นเองนะฮะงั้นตอนนี้สิ่งที่เราได้มาก็คือว่า a เนี่ยจะเท่ากับลบ22แล้วก็เขาบอกว่าก่อนเหยียบเบรกความเร็วเท่ากับ66ฟุตต่อวินาทีนั่นหมายความว่าความเร็วตอนก่อนเหยียบเบรกก็คือสมมุติว่าก่อนเหยียบเบรกเป็นวินาทีที่0นะครับความเร็วมีค่าเท่ากับ66นะอันนึงที่เขาไม่ได้ให้มาแต่ก็เราสามารถสมมุติได้เลยนะครับก็คือว่าก่อนที่เขาเหยียบเบรกเราถือว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นระยะทางเท่ากับ0ฟุตนะครับเพราะฉะนั้น s0 ก็มีค่าเท่ากับ0ด้วยเหมือนกันนะฮะทีนี้เราต้องการหาระยะทางนะครับจากข้อมูลเหล่านี้ก็เราก็ใช้เรื่องของ anti derivative นะครับก็ตอนนี้ a เนี่ยความเร่งเท่ากับลบ22แต่เรารู้ว่า dip ความเร็วได้ความเร่งนะครับดังนั้นก็เขียนนะครับว่าเนื่องจากว่า v prime เนี่ยเท่ากับลบ22ดังนั้น v เดียวก็จะเท่ากับอินทิเกรตลบ22 dt ตอนนี้เราอินทิเกรตเทียบกับเวลานะครับดังนั้นเราก็เลยได้ความเร็วเท่ากับลบ 22t แล้วก็บวก c1 ผมตั้งชื่อเป็น c1 ก่อนนะครับเราก็มาหาค่า c1 กันครับว่าเนื่องจากว่า v ที่0เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ66ดังนั้นแทนค่าลงไปครับเราก็จะได้ว่า66จะเท่ากับลบ22คูณ0แล้วก็บวกกับ c1 ดังนั้นผมก็เลยได้ว่า c1 จะเท่ากับ66นั่นเองหรือก็คือว่า v เนี่ยจะเท่ากับลบ 22t บวกกับ66นะครับแล้วก็ในลักษณะเดียวกันครับดิฟระยะทางได้ความเร็วดังนั้นผมก็เลยได้ว่า s prime เนี่ยจะเท่ากับลบ 22t บวกกับ66ดังนั้นผมอยากหาตัว s อยากหาระยะทางก็ s ก็จะเท่ากับอินทิเกรตของลบ 22t บวกกับ66 dt นะครับอินทิเกรตก้อนแรกก็จะได้เป็นลบ22 t กำลัง2ส่วน2อินทิเกรตก้อนข้างหลังนะครับก็จะได้กลายเป็น66t แล้วก็อย่าลืมบวกด้วยค่าคงที่ของการอินทิเกรตตั้งชื่อเป็น c2 นะฮะแต่เนื่องจากว่าระยะทางณวินาทีที่0เท่ากับ0นะครับก็ s0 เท่ากับ0ผมก็จะได้ว่า0เท่ากับลบ22คูณอยู่กับ0กำลัง2ส่วน2นะครับบวกกับ66คูณ0แล้วก็บวกกับ c2 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ว่า c2 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน s ของผมก็จะออกมาเป็นลบ11 t กำลัง2บวกกับ66t นะครับทีนี้เขาอยากหาว่าระยะทางที่ได้ก่อนที่มันจะหยุดนิ่งเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูกันก่อนครับว่าแล้วมันจะหยุดนิ่งเมื่อไหร่ล่ะนะครับก็คำว่าหยุดนิ่งก็คือความเร็วเท่ากับ0ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นที่ความเร็วเท่ากับ0เราก็กลับมาแทนค่าในสมการตัวตรงนี้นะฮะก็คือที่ความเร็วเท่ากับ0เราจะได้ออกมาเป็นลบ 22t บวกกับ66ก็แก้สมการหาค่า t ออกมาว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่กว่าที่มันจะหยุดนิ่งนะฮะซึ่ง t ของเราก็จะเท่ากับ
66หารด้วย22หรือก็คือเท่ากับ3วินาทีนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันใช้เวลาถลายไปทั้งหมด3วินาทีเราก็เอาเวลาตรงนี้กลับไปแทนค่าในฟังก์ชัน s นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า s 3เนี่ยจะเท่ากับลบ11คูณอยู่กับ3ยกกำลัง2บวกกับ66คูณ3ซึ่งคิดเลขตรงนี้ออกมานะครับก็จะได้เท่ากับ99ฟุตนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ได้ว่าระยะทางที่ได้จากการถลายของรถนะครับก็คือ99ฟุตนะครับ